ขอขอบคุณผู้ร่วมเช็คอินโดยบริษัทสิงห์ขอนแก่นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตราสิงห์เจ้าเดียวในจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับโบกับรายการเช็คอินขอนแก่นบายโบโบรายการที่จะพาคุณไปเช็คอินเที่ยวเฟี้ยวทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เรายังคงอยู่ที่เดอะวันนะคะสนามยิงบีกันนะคะโหเรายังไม่ได้ลงสนามแบบของจริงแบบสดๆกันเลยนะคะโหวันนี้จะต้องมาลุยที่สนามให้ได้นะคะเลยต้องการหาพักพวกนะคะมาบวกลบคูณหาร เพื่อความมันและก็สะใจกันนะคะบอกเลยว่านอกเหนือจากความมันในวันนี้ที่จะได้นะคะเพราะว่าโบจะได้อะไรอีกเยอะเพราะว่าตอนนี้เริ่มจะหลงเสน่ห์การเล่นปืนบีบีกันแล้ว วันนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะลุยดีกว่าสมัครสนามเดี๋ยววันกันค่ะเลยขอขอบคุณผู้ร่วมเช็คอินโดยบริษัทสิงห์ขอนแก่นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตราสิงห์เจ้าเดียวในจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นถึงที่ตรงนี้เนี่ยนะคะก่อนที่เราจะลงไปที่สนามเราก็ต้องมีอุปกรณ์นั่นเองนะคะสำคัญเลยฉะนั้นอันดับแรกเลยนะคะพี่ตู่เราต้องมารู้จักปืนก่อนใช่ครับผมเราต้องเริ่มจากการเรียนรู้ก่อนว่านะครับผมปืนที่เราสามารถจะเอานำลงไปใช้ในสนามได้นะครับผมมีกี่แบบมีกี่ประเภทและประเภทไหนที่เราไม่อนุญาตให้เอาไปใช้ในสนามนั่นเองนะครับผมเด็ดมากขอเกริ่นด้วยปืนประเภทที่ไม่อนุญาตก่อนก็คือปืนที่ยิงด้วยระบบแก๊ส CO2 นะครับผมอันนี้ห้ามใช่ผมมันจะเป็นแก๊สที่จ่ายลูกกระสุนได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงนะครับผมสามารถที่จะยิงหน้ากากป้องกันเนี่ยนะครับผมอาจจะสามารถที่จะทำลายหน้ากากได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นปืนที่ยิงด้วยแก๊ส CO2 นะครับผมจะไม่อนุญาตให้ใช้ในสนามนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของปืนที่ใช้ในสนามได้ดีกว่านะครับนั่นเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมแรกปืนที่เราเล่นกันในสนามเนี่ยนะครับพี่โบส่วนมากเนี่ยจะเป็นปืนที่ใช้แบตเตอรี่ใช่นะครับผมแบตเตอรี่ก็จะมีหน้าที่ในการไปขับมอเตอร์ก็ไปขับชุดเฟืองดึงลูกสูบนะครับผมปั๊มเอาลมฉีดกระสุนออกมานั่นเองนะครับผมปืนก็จะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายรุ่นเลยนะครับผมมีปืน M4A1 G36 ปืนคัสตอมนะครับผมทีนี้ปืนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอย่างที่พี่โบเคยถามว่านะครับผมถ้าเป็นสุภาพสตรีนะครับผมก็ต้องนี่เลยนะครับผมพยายามเลือกปืนที่มีความยาวไม่มากนะครับผมน้ำหนักปืนก็จะค่อนข้างที่จะเบาครับนะแล้วก็ถ้าเป็นระบบเดียวกันนะครับผมอันนี้เคยเห็นในเกมใช่นะครับผมปืนถ้าเป็นปืนส่วนตัวที่มาเล่นกันเนี่ยนะครับผมหลายๆท่านก็จะติดในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Red Dot ด้วยนะครับผม Red Dot ก็เป็นอุปกรณ์ในการช่วยยิงนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้เราเรียกว่าปืนระบบไฟฟ้าก็คือใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ปืนที่เรียกว่าปืนสไนเปอร์นะครับผมหรือปืนระบบแอร์คอกกิ้งนะครับผมชุบแล้วก็ยิงทีละนัดนั่นเองนะครับผมมีการติดกล้องสโคปช่วยในการเล็งทำให้เล็งได้แม่นยำเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้แบบซุ่มยิงใช่ครับผมนี่ต้องไปอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหมคะใช่เดี๋ยวเราจะมีในส่วนของหอคอยสำหรับสไนเปอร์ด้วยนะครับนั่นเองนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของปืนสไนเปอร์ยิงจากระยะไกลนั่นเองนะครับต้องหมอบด้วยนะคะนี่แบบใช่หรืออาจจะเป็นนี่เลยนะครับผมปืนลูกซองนะครับผมอันนี้เหมือนเคยเห็นอยู่ตามงานวัดที่เราดูใช่คล้ายๆนะผมแต่ว่าตัวนี้จะยิงในส่วนของลูกกระสุนบีบีกันออกมาคือมันรูปร่างคล้ายกันนะคะแต่มันไม่ใช่คนละอันกันเขาจะแบบตุ้มอันนี้เรายังไม่ชักยังไม่ทำอะไรเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายอยู่ในนี้เราต้องเอาลงสนามเท่านั้นใช่ครับผมโอเคนะคะอันนี้ก็ไม่หนักเท่าไหร่ไม่หนักมากครับผมใช่แล้วก็ในส่วนของปืนสั้นอัดแก๊สก็จะสามารถใช้เป็น
ปืนพกสำรองได้ด้วยครับพี่โบ อ๋อ ในกรณีที่ปืนหลักของเราเนี่ยนะครับเกิดชำรุดหรือว่ากระสุนหมดนะครับเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของปืนสำรองคือปืนสั้นชึบขึ้นมา โอ้โห ได้ด้วย มีสำรองด้วย ใช่นั่นเอง เจ๋งมาก อันนี้ก็สามารถที่จะเอาลงไปในสนามได้ ใช่นะครับก็ปืนสั้นอัดแก๊สเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายโมเดลซึ่งเยอะมากนะครับผมก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากครูกรูหรือว่าครู Google นั่นเองนะครับผมโอเคครับ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใช่ ว่าชอบแบบไหนนะคะ แต่ละประเภทก็ให้เหมาะกับตัวเอง ใช่ครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยคงจะเล็งประมาณอะไรที่มันเบาๆ แต่ถ้าเกิดชอบแบบหนักๆหรือแบบเท่ๆหรือแบบแปลกๆหน่อยก็เลือกได้ตามใจชอบ ได้ครับผม เยี่ยม โอค มากค่ะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็น ค่ะ ส่วนของนี่เลยครับพี่โบครับ หน้ากาก สำคัญมาก ใส่ปุ๊บร้องเพลงได้เลย ไม่ใช่ค อ๋อ รับ ไม่ใช่นะคะ ไม่ นี่ ใช่ จะเป็นหน้า The Magic Girl ครับ เรียกว่าใส่ปุ๊บเป็นหน้ากากทุเรียนอ๋อไม่ใช่ ครับผมไม่ใช่ครับ ใช่ยังไงคะโอ้ยนี่ต้องลองเลยลองเลย ใช่ครับผมผมปิดมองไม่เห็นเลยค ม รั อบ งไม่เห็นอะไรเลยค่ะอ่ะนี่ใครปิดไฟค่ะไม่ใช่เห็นอยู่นี่นี่คือหน้ากากที่แบบจะต้องใส่ปิดไว้อย่างนี้นะคะโอ้โห ใช่ครับผม มันแบบค่อนข้างที่จะป้องกันแบบหนาแน่นมากนี่ ใช่อย่างที่บอกอันนี้จะเป็นหน้ากากที่เรียกว่าแบบเต็มหน้าเวลา ต้องให้ ใส่ก็ ต้อง จะ ให้กระชับด้วย ใช่เวลาใส่ก็ต้องปรับสายให้กระชับให้รับตัวหน้า อันนี้สำคัญมากเลย สำคัญมากเพราะ และนี่ ว่าส่วนของป้องกันดวงตา เหมาะสำหรับคือของบีบีกันโดยเฉพาะเลย ใช่ครับเป็นของบีบีกัน อ่า ใช่ ปุ๊บง่าดูไม่รู้เลยว่าใคร พอใส่ไปแล้ว ลืมตัวเองไปเลยทีเดียวนะคะ ครับ พอเราใส่หน้ากากปุ๊บอันนี้สำคัญอันดับแรกเลยนะคะ ดวงตาแล้วก็ใบหน้าของเรา ใช่ครับ อันดับต่อไปค่ะ ลำต่อไปก็คือในส่วนของเสื้อเกราะนะครับผม เสื้อเกราะ เสื้อเกราะใช่หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถใส่ซองกระสุนหรือแมกกาซีนสำรองนะครับผมเข้าไปในตัวเสื้อเกราะด้วยนะครับเสื้อเกราะเนี่ยจะมีค่อนข้างหลากหลายประเภท อันนี้ก็เป็นประเภทหนึ่งนะครับประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็ลำดับต่อมาเลยครับพี่โบนี่นะครับเดี๋ยวพามาดูแบบฟูลเซตดีกว่า อันนี้ถอดหน้ากาก อ๋อ ขึ้น ได้ ก่อน ครับผมถอดหน้ากากก่อนครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวมอง อ่ะโอ้โห แพนนี่ อันนี้มาแบบนี่ครบชุดเต็มสูตรเต็มแบบเลยใช่ไหมคะเนี่ย ใช่ครับผมจริงๆแล้วอันนี้เป็นชุดที่ผมไม่ใส่เองในวันที่ผมไม่ใส่ผมก็เอามาใส่กับเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมเขาก็อยู่เฝ้าที่นี่ตลอด นี่เพื่อนเหรอคะ ใช่ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับแต่ว่าค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ายืนทั้งวัน ยืนทั้งวัน ใช่ เขาไม่น่าจะเมื่อยหรอกเนาะเพราะไม่เห็นเขานั่งเลย ถ้าเขาเมื่อยก็คงนั่งไปแล้ว ใช่ครับครับ เอามาทำความรู้จักเขาหน่อยนะคะว่าเขาใส่อะไรกัน รู้ บ้า จั ง กกันบ้างครับก็ในส่วนของลายก่อนนะครั ค่ะ ลายเนี่ยก็จะมีลายของชุดเนี่ยจะมีหลากหลายลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ACU Multicam BDU โอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็จะมีลายของทบไทยด้วย แต่นี่จะเป็นลายที่เรียกว่า Multicam นะครับผมหรือว่า MC นั่นเองนะครับโอเคผมจะเริ่มจากนี่กันเลยนะครับ หมวก หมวกครับหมวก ค่ะ ตัวนี้เป็นหมวกที่เรียกว่า Fast Helmet นะครับผมก็สามารถที่จะใส่อุปกรณ์เช่น อันนี้เป็นกล้องบันทึกวิดีโอหรือใส่เป็นไฟฉายอันนี้เข้าไปที่หมวกได้แล้วก็มีในส่วนของ Goggle หรือว่าเป็นตานะครับผมแมสในส่วนของปากด้านล่างนะครับเพื่ ปิ อ ดปากทำไมคะไม่ให้เขาพูดเหรอคะ ไม่ใช่ครับผมเดี๋ยวลูกกระสุนจะวิ่งมาชนที่แก้ม เดี๋ยวจะ ได้ มาอ้าปากอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับผมนั่นแหละครับ แล้วก็ในส่วนของเสื้อเกราะ ค่ะ นะครับมีด้านข้างก็จะมีตรงนี้ด้วยเป็น นี่คือซองปืนสำหรับใส่ปืนสำรอง ปืนสำรองนั่นเองนะคะอุ้ยเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่ ที่ เลย พกกระสุน ใช่ครับที่ใส่สำหรับซอง ค่ะ แม็กสำรองนะครับผม อื้อหือ อันนี้ก็เป็นฟูลเซตนะครับผม full set เลย แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ใส่เยอะกว่านี้ก็มีใช่ นี่ยังไม่เยอะพอเหรอคะ ใช่ครับผม นี่มันติดปีกหรืออะไรคะกะห่อหรือยังไงคะ ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยจะเล่นแบบว่าสมจริงมาก โอ้โห ใช่ครับ อยากเห็นแบบเต็มสูตรนี่ขนาดเต็มแล้วไม่รู้จะเอาช่วงไหนที่แบบโผล่มาให้เราเห็นเนื้อหนังบ้างไม่มีเลย ใช่ครับ แทบจะน้อยมากเลยทีเดียว ครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่แบบเต็มสูตรเลย ใช่ครับผม โห ถ้าเราใส่แบบนี้เราคงได้พละกำลังมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ คือแบกแค่ชุด แบกแค่ น้ำหนั ชุ ก ดใช่น้ำหนักชุดนี่น่าจะประมาณ5กิโลครับผมน้ำหนักชุดประมาณ5กิโลขึ้น เราก็จะอ้วนๆไปช่วงนั้นในการใส่ชุด ใช่ครับผมก็เหมือนเป็นการอบซาวน่าไปในตัว อ๋อเหรอคะอันนี้ก็เปิดบริการซาวน่าไปด้วย ใช่ น่า ไม่ใช่ เล่นไปด้วยโอเคได้เรื่องของปืนล่าเลือกให้ถูกนะคะว่าตัวเองชอบอะไรแบบไหนถนัดก็ว่านไปรวมถึงจุดที่ต้องเซฟตี้กันด้วย ใช่ครับ เพื่อเราก็จะได้ไปลุยที่สนาม ถูกต้องเลยครับ แล้วต้องสวมชุดเพื่อที่จะไปลุยที่สนามแล้วไปถึงสนามเราต้องไปรู้กฎกติกาด้วยใช่ไหม ใช่ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้กฎกติกากับพี่สตาฟของเราครับผม เฮ้ยฉะนั้นเดี๋ยวขอสวมชุดก่อนแล้วค่อยไปรู้ ได้เลยครับผมโอเคครับ ขอแต่งตัวก่อนนะคะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ ชื่อมิกค่ะมุกมิก มุกมิกค่ะ ชื่อเอครับ เอนะคะโหมาเล่นบีบีกันกันด้วย นี่ตกลงคือใครชอบคะ ผมชอบครับ อันนี้เขาตามมา ตามมา มา ตามมานี่อนุญาตให้ตามไหมคะ อนุญาตครับ ลากมา ลากมาด้วยลากมาด้วยแล้วยอมมาด้วยเหรอมุกมิก มาค่ะต้องมา โอ้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเล่นบีบีกันนี่ก็ใช้เวลาเล่นนานเหมือนกันนะ เป็นชั่วโมงทั้ง ไม่ใช่ วัน ทั้งวันใช่ไหมคะ ทั้งวัน คือในเกมจริงๆเขาก็มีแบบให้เล่นกันไม่เยอะหรอก ก็มีพักบ้างบางช่วง มีพักบ้าง ก็ออกมาหาเขา อ๋อแล้วก็ลากให้มานั่งรอทั้งวัน ครับ อ่ะต้องถามก่อนเลยนะคะทำไมถึงชอบคะบีบีกัน อ๋อก็ส่วนตัวนี่คือชอบปืนชอบทหารอยู่แล้ว อ๋อเท่ดี เท่ดีครับ ค่ะ ดูหนังมาตั้งแต่เด็ก อ่าฮะ นี้เราพอบีบีการเริ่มเข้ามาในประเทศไทย เราก็เฮ้ยเหมือนฝัน เราได้จับปืนอาจจะไม่ใช่ของจริง แต่ก็อารมณ์ก็ได้ ครับ ฟิลมันได้อะ ใช่มันดีชอบ ครับ ได้อะไรจากการเล่นบีบีกันบ้างคะนอกจากความเท่แล้วเนี่ย ก็เรื่องของร่างกาย ได้แฟนมานั่ง ก็เรื่องของกำลังนะครับ เพราะว่าเห็นยิงอย่างเงี้ยจริง ๆ นี่เข้าไปนี่เหนื่อยนะครับ อ๋อ ได้เพื่อนใหม่ด้วย ครับ เท่ไปเลยนะคะแล้วสำหรับสาวสวย มุกมิกมานั่งรอได้อะไรคะ ได้ดูค่ะ แล้วก็ที่ได้มาก็ได้แฟนด้วย โอ้โห ได้ที่นี่ โอ้ยน่ารักมันฟิลน่ารักมากเลย มีคนมาเล่นแล้วก็มานั่งรอได้ด้วยอ่ะโอ้ยที่นี่แบบเนาะชอบไหมคะ ชอบครับ ชอบ ก็ดีใจที่เขามาด้วยได้ โอ้โห อย่าร้องไห้โอ้ อันนี้โหมนเขาแบบมาเป็นคู่มากเลยโลกนี้สีชมพูคนอื่นอยู่ในสงครามสองคนนี้อยู่สีชมพูค่ะโอเคขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณทั้งสองคนมากเลยค่ะขอบคุณค่ะเย้ก่อนที่เราจะลงไปที่บริเวณสนามนะคะ ก่อนที่จะลงไปลุยกันแบบจริง ครับ ๆ ก็ต้องมาถามกฎกติกาก่อนนะคะว่า การลงไปเล่นเนี่ยมันมีกฎกติกามารยาทอะไรกันบ้างนะคะ สิ่งที่ต้องระวังหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับพี่กูค่ะสวัสดีค่ะสตาฟของเดอะวันนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยค่ะกฎกติกาเป็นไงคะ อันดับแรกนะครับก็คืออุปกรณ์ก่อนเลยครับ เครื่องป้องกันนะครับ ครับ สำคัญสุดคือหน้ากากนะครับ เราต้องเตรียมมาทุกครั้งนะครับ อ่า แล้วก็เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบนะครับ ส่วนนี้ต้องควรจะมีนะครับ ควรจะมี แต่หลักๆเลยขาดไม่ได้คือหน้ากากนะครับ สิ่งนี้ต้องมีอันดับแรกครับ สำคัญ จากนั้นก็อุปกรณ์ปืนครับ ปืน แมกกาซีนแล้วก็ลูกกระสุน แน่น นะ อ คน รับ ถ้าลงไปไม่มีปืนนี่ก็ ก็เหมือนลงไปให้เขายิงนะครับ ถูกต้อง โอเคหลังจากเรามีอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ เราก็จะมาทราบกติกาในการเล่นนะครับ อืม หลักๆเลยการยิง ค่ะ ระยะที่ควรยิงนะครับก็คือ 10 เมตรขึ้นไปนะครับ 10 เมตรขึ้นไป ใช่ยิงได้ปกตินะครับ แต่ที่นี่เราจะมีข้อกำหนดพินิดนึงต่างจากที่อื่นหน่อย10 เมตรลงมานี่เราจะต่ำกว่า10 เมตรครับจะใช้การยิงเป็นเซมิคือยิงทีละนัดนะครับ เพื่อลดการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับ อ๋อ ครับก็ ไม่ให้ยิงรัวปุ๊บ ใช่ครับบางทีเขาอาจจะโดนแล้วล่ะเขาอาจจะกำลังจะบอกเราว่าโดนแล้วนะ แต่เพื่อนไม่ทันละไม่ทันใจยิงซ้ำอีกก็อาจจะเจ็บอาจจะ ค่ะ เจ็บ อ๋ออั อันตรายต่อผู้เล่นนะครับ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือต่ำกว่า5 เมตรนะครับ ค่ะ เราจะใช้การยูเดนครับซึ่งพี่ตู่ก็น่าจะได้อธิบายไปแล้ว ค่ะบอก ก็ใช้การยูเดนนะครับคือถ้าการยูเดสถ้าเข้าด้านหลัง ค่ะ ผู้ที่ถูกยูเดสจะต้องตายนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เข้าด้านหน้าหรือก้ำกึ่งนะครับ ที่นี่จะให้ออกคู่นะครับ เพื่อ เหรอคะอืม ใช่ครับ เพราะว่าจะได้รู้สึกดีทั้งสองฝ่ายครับ ค่ะ จับมือกันออกมารอเล่นเกมใหม่ อืม ที่นี่เราจะเน้นสปิริตนะครับ ค่ะ แล้วก็น้ำใจนักกีฬานะครับ ส่วนเรื่องชัยชนะเป็นเรื่องรองลงมานะครับ สุดยอ ครับผ ด ม ค่ะ หลังจากนี้ก็ถ้าเข้าใจกติกาแล้วเราก็จะมาแบ่งทีมกัน อ่า ซึ่งเราก็จะแบ่งทีมตามแบบ ค่ะ ความสามารถจะมีทั้งแบบความสามารถตามอายุแล้วก็แรนดอมนะครับคือแรนดอมก็จะหลากหลายหน่อยอาจจะมีฝั่งได้เปรียบฝั่งเสียเปรียบ แต่ก็จะได้เพื่อนใหม่ๆครับถ้าเราเล่นแต่กับคนเดิมๆก็จะมีแต่ ค่ะ เพื่อนเดิมๆเราต้องเล่นอะไรหลากหลาย ซึ่งการแบ่งทีมเนี่ยค่ะ แล้วแต่ว่าคือผู้เล่นเนี่ยจะแบบสมัครใจหรือโอเคก็ถ้าเกิดว่ารอบนั้นตกลงพร้อมใจกันโอเคก็ลุยเลย ใช่ครับโดยหลักก็จะเป็นสตาฟมาแบ่งให้ตามความสามารถ ซึ่งสตาฟก็จะเห็นผู้เล่นส่วนใหญ่อยู่แล้วว่า แต่ละคนเคยเล่นฝีมือมากน้อยแค่ไหน สตาฟจะไม่ลำเอียงใช่ไหมคะ ก็จะไม่ครับก็จะมีบางประเภทที่เราจัดแบบแรนดอมคือ ค่ะ สุ่ม ซึ่งเรา อันนี้ ไม่ ก็ รู้ ใช่ก็แล้ว เขา แต่ด อาจ ว จะ ง เก่งมาก่อนหน้านี้ก็ได้แล้ว ใช่ เขาซุ่มแบบว่าโอ๊ยเล่นไม่เป็นเล่นไม่ ครับ เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ใช่ค นี่ รับ อาจจะเป็นโบก็ได้ค่ะ ก็ว่ากันไป ครับ นะคะอ่ะ พอเราได้ทีมแล้วเราก็จะเลือกฝั่งก็อาจจะมีการ
ให้ฝั่งเสียเปรียบเลือก ค่ะ แดนได้ว่าจะเกิดฝั่งป่าหรือฝั่งตึกนะครับ อ๋อเลือกเกิดได้ด้วยเหรอคะ ใช่ครับ นี่ดีตรงนี้ค่ะ คนเรานี่เขาบอกเลือกเกิดไม่ได้ แต่มาที่นี่นะครับเลือก เรา เกิ เลือ ด กเกิด ได้ ได้ ครับ โอ้สุดยอดเลยพี่จับมือค่ะ เยี่ยมมากเลือกฝั่งแล้วไปไหนต่อคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมตัววางแผนในทีมก่อนจะ วางแผนด้วย เริ่มเกม ต้องวางแผนด้วย ใช่ครับ อ๋อ คือการเล่นกับเป็นทีมเราต้องมีการวางแผน ค่ะ เล่นให้เข้าใจกัน อ๋อ เล่นให้ได้เพื่อนครับ อืม ครับผม ซึ่งการลงเล่นในแต่ละรอบนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ โดยปกติเราจะปล่อยเกมหนึ่ง10 นาที แต่ถ้าวันไหนสภาพอากาศดีๆแล้วเกมสนุกเราก็จะปล่อยประมาณ15 นาที แต่ช่วงนี้อากาศร้อนเราก็จะสัก10 นาที ซึ่ง10 นาทีนี้ถ้าผลออกมาคือแต่ละฝ่ายเนี่ยยังคงมีผู้เล่นอยู่ในทีมอยู่หลงเหลือ อาจจะแตกต่างกันออกไปอย่างบางทีมอาจจะเหลือ2 ต่อ 3 หรือว่า4 ต่อ 5 แบบนี้ ครับ ก็คือ10 นาทีจบแล้วใครชนะ ใช่ คะแบบนี้ อย่างนี้เราตัดสินให้เป็นเสมอครับ จะจบเกมก็ต่อเมื่อมีฝ่ายใดชนะนี่ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งต้องตายหมดหรือในกติกาอื่นที่เรากำหนด อ๋อ ครับผม อยู่ที่กำหนดด้วยนะคะ แล้วก็ ใช่ครับ อันดับแรกคือถ้าอีกทีมหนึ่งคือเดดหมด ใช่ ตายหมด ก็ คือแพ้ รู้ผลเลย เฮ้ยอย่างนี้เสมอก็น่าจะเยอะ ก็แล้วแต่ครับส่วนใหญ่ช่วงท้ายเกมเราก็จะมีประกาศว่าเหลือ1 นาทีช่วงนี้จะเป็นช่วงบีบหัวใจคือ แต่ละฝั่งไว้1 นาทีแล้วก็ต้องรีบทำเกม จะเป็นช่วงสนุก โอ้ ครับผม ตื่นเต้นเร้าใจ ใช่ค ต รั อบ นนี้เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้ว นี่โบพร้อมหรือยังคะ อ๋อตอนนี้ก็ขาดแค่หน้ากากอย่างเดียวครับ เจ้า และก็ปืน แล้วก็ร้อง ก็ เพลงอ๋อไม่ใช่ ใส่หน้ากาก ได้ ปุ๊บ เลย อันนั้นคนละรายการ ใส่หน้ากากแล้วก็ปืนอุปกรณ์ปุ๊บแล้วก็มาแบ่งทีม ใช่ครับ พี่กูช่วยแบ่งทีมให้โบด้วย ได้ครับ นะคะ ครับ พร้อมลุยพร้อมเลยเลย โอเคครับ ค่ะไป ไปลุยกันเลยครับ จ้าเสร็จหน้ากากเรียบร้อยนะครับเซฟนะครับกดเซฟyou ready go
อขอบคุณผู้ร่วมเช็คอินโดย บริษัทสิงห์ขอนแก่นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตราสิงห์เจ้าเดียวในจังหวัดขอนแก่นเท่านั้น คุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าตลอด 2 สัปดาห์นะคะที่เราอยู่ที่ The One นะคะบอกได้เลยว่ามีแต่ความสนุกแล้วก็ความมันรวมถึงความท้าทาย แล้วก็ได้อะไรอีกหลายอย่างเลยนะคะสำหรับที่นี่เป็นอีกหนึ่งกีฬานะคะที่อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะที่สนใจนี่นะคะลองมาดูนะคะแน่นอนว่าคุณต้องหลงรักกีฬาปืนบีบีกันอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตู่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะทั้งน้องๆที่มาเป็นทั้งบอดี้การ์ดตัวเล็กๆด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสาวสวยแล้วก็รวมถึงนะคะที่นี่ด้านหลังเนี่ยสุดยอดนี่คือเป็นแบบนักกีฬานะคะด้านหลังด้วยโบกมือให้หน่อยได้ไหมคะนี่เป็นสุดยอดบริการของโบในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ดูแลกันตลอด2 สัปดาห์ตรงนี้เลยค่ะโอ้โหอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาลองความมันความท้าทายที่นี่ได้นะคะเอาละค่ะเวลาของเช็คอินขอนแก่นก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะส่วนใครนะคะที่อยากจะติชมหรือว่าฝากข่าวต่างๆนะคะเข้าไปในเพจของ KTV ขอนแก่น Cable Network ตรงนี้ได้เลยนะคะรวมถึงใครที่อยากจะติดตาม The One เพจอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะนี่ใช่ไหมคะพี่ตู่ ใช่ครับ อย่าลืมนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยวันนี้เขาจะต้องลาไปแล้วเพราะว่าเวลาหมดส่วนสัปดาห์หน้านะคะเช็คอินขอนแก่นบายเบอร์จะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ไหนอย่าลืมตามไปเช็คอินกันด้วยวันนี้พวกเราลาไปแล้วค่ะสำหรับ VR